สวัสดีครับผมนครภูติเขียวนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 23 กันยายน 2560 นะครับผมก็ยืนอยู่ที่ริมฝั่งลำน้ำอูนอำเภอเต่างอยนะครับจังหวัดสกลนครวันนี้มาดูประเพณีไหลเรือไฟแข่งเรือยาวนะครับประจำปีของอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับอันนี้คือพญาเต่างอยนะครับนี่ครับถึงแล้วพญาเต่างอยชาวเต่างอยยินดีต้อนรับด้วยความยินดียิ่งวันนี้ครับประมาณ5 โมงกว่าผมก็ยืนอยู่ที่นี่ครับนี่ครับฮอดแล้วเด้อพญาเต่างอยอันนี้คือแม่น้ำอูนนะครับอันนั้นเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้คือลำน้ำพุงนะครับเมื่อกี้ผมบอกว่าลำน้ำอูนขอแก้เป็นลำน้ำพุงนะครับลำน้ำพุงจังหวัดสกลนครวันนี้เป็นงานประเพณีไหลเรือไฟนะครับแข่งเรือยาวตอนเย็นๆก็จะมีดนตรีนะครับพรุ่งนี้นะครับวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำก็จะไหลเรือไฟนะครับพรุ่งนี้นะครับก็ขอเชิญนะครับพี่น้องหรือเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆอำเภอเต่างอยนะครับพรุ่งนี้มาดูนะครับการไหลเรือไฟอันนี้เขาเรียกว่าเรือบกเรือไฟบกนะครับเรือไฟบกหรือเรือสวยงามอันนี้ก็จัดประกวดนะครับนี่ครับอันนี้เป็นพญาหงส์ลูกพญาหงส์นะครับสวยงามมากครับสวยงามจริงๆครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับโอ้ทำฝีมือครับฝีมือของพี่น้องชาวอำเภอเต่างอยนะครับฝีมือล้วนๆครับไม่ใช่ธรรมดานะครับฝีมือประณีตมากครับทำจากวัสดุท้องถิ่นนะครับก็จะเป็นใบตองกล้วยอะไรครับหญ้าคาผมจำชื่อเรียกไม่ถูกนะครับเป็นวัสดุท้องถิ่นล้วนๆนะครับที่เอามาทำอันนี้เขาเรียกว่าเรือไฟบกหรือเรือบกนะครับเป็นเรือสวยงามมีการแห่นะครับแห่เมื่อวานนี้จินตลาภูลลาภเข้ามานะครับสวยงามจริงๆครับนี่ก็เป็นพญานาค7 เสียนนะครับพญานาค7 เสียนโอ้ยสวยงามครับฝีมือของพี่น้องชาวอำเภอเต่างอยโอ้ผมประทับใจจริงๆครับด้วยความประณีตนะครับที่ทำขึ้นมาสวยงามจริงๆนะครับประเพณีไหลเรือไฟนะครับหรือเรือบกทุกอย่างจะเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะครับนี่ครับมีรูปองค์สัมมาสัมพุทธเจ้ายืนอยู่ด้วยนะครับนี่ครับอยู่ในปางห้ามญาตินะครับอันนี้คือพานใบสีสู่ขวัญนะครับผมดูทุกลำที่เข้าประกวดก็จะเกี่ยวข้องกับประเพณีแล้วก็ศาสนาพุทธนะครับอันนี้คือพานใบสีเหมือนกันนะครับพานใบสีนี่คือบรรยากาศงานประเพณีไหลเรือไฟแข่งเรือยาวนะครับของอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับวันนี้ผมก็มายืนอยู่ที่นี่แหละครับ
ประเพณีไหลเรือไฟอำเภอเต่างอย21 ถึง 24 กันยายน 2561 นะครับไหลเรือไฟไหว้พญาเต่าแข่งเรือพายลำน้ำพุงนี่คือประเพณีไหลเรือไฟที่อำเภอเต่างอยนะครับวันนี้ครับผมนครภูสีเขียวครับก็รายงานให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมได้ดูนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 23 กันยายน 2561 นะครับผมก็มายืนอยู่ที่นี่แล้วครับวันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นน้องๆนะครับที่เตรียมรายการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับที่เวทีกลางเห็นแล้วครับนี่ครับสวยงามจริงๆครับพร้อมกับเห็นเดือนนะครับที่เกิ้งครับนี่ครับม่วนลิงขิงเลยโอ้ยสวยงามจริงๆครับเป็นบรรยากาศที่สวยจริงๆครับประเพณีไหลเรือไฟของอำเภอเต่างอยในลำน้ำพุงนี่ครับลำน้ำพุงตอนเย็นๆนะครับบรรยากาศงานวัดบ้านเราสมัยเก่าๆครับนี่ครับโอ้เยี่ยมบรรยากาศนะครับวันนี้ถ่ายให้เพื่อนๆนะครับ Facebook ได้ดูกันนะครับผมถ่ายยาวหลายนาทีนะครับลำน้ำพุงโอ้ยสวยงามครับสวยงามมากผมขอจบคลิปนี้ไว้ที่ป้ายงานประเพณีไหลเรือไฟของอำเภอเต่างอยประจำปี 2561 พร้อมกับดวงจันทร์สวยๆสวัสดีครับ